ในพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 ในช่วงที่อาณาจักรของโบราณมีความเจริญรุ่งเรืองความเชื่ออิทธิพลวัฒนธรรมทางของเข้ามามีบทบาทอย่างมากวัฏจักรแห่งการเวลายังคงหมุนไปตามวิถีชีวิตของผู้คนวัฒนธรรมการคล้องช้างก็เป็นอีกวิถีหนึ่งของชาวขอมได้เกณฑ์ไพร่พลไปทางปราสาทสี่เหลี่ยมดงลำดวนขบวนตากระจะได้ออกติดตามฝูงช้างไปจนถึงหนองโชคจึงได้ไปพบฝูงช้างกินใบไม้อยู่เอานั่นฝูงช้างรีบคล้องเอาเชือกที่แข็งแรงและสง่างามนะได้ไหมถ้าใครจับได้แล้วก็ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงามเลยได้แล้วขอรับนายท่าน1 ตัวอ้าวแล้วตัวอื่นๆล่ะมันวิ่งแตกตื่นไปทางนู้นขอรับมัวชักช้าอะไรกันเล่าก็รีบตามมันไปสิอะไรกันเนี่ยทำไมเราถึงได้แต่งตัวแบบนี้นี่มันยุคไหนกันเนี่ยเราอยู่ที่ไหนฮะกลิ่นหอมปราสาทเจ้าก็คือตัวของเจ้าในยุคนี้ล่ะเจ้าจงหลับตาลงสิข้าจะพาเจ้าย้อนลึกกลับไปในห้วงยุคแห่งบรรพบุรุษของเจ้ายุคของการสร้างบ้านแปลงเมือง
านผู้มีเกียรติที่เคารพท่ามกลางกลิ่นหอมตรึงใจจากดอกลำดวนนับหมื่นนับแสนเหนือผืนแผ่นดินบนเส้นทางโบราณที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองพระนครแห่งจักรวรรดิกัมโพธในอดีตกับพิมายปุระเมืองสำคัญบนที่ราบสูงโคราชด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินศรีนครลำดวนหรือเมืองศรีสะเกษแห่งนี้จึงได้เป็นที่อาศัยทำมาหากินของชนหลายเผ่าพันธุ์อันได้แก่ลาวสวยเยอและเขมรขนบประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆก่อกำเนิดขึ้นจากความผาสุกและพลังศรัทธาอันล้ำลึกต่อสิ่งที่เชื่อมั่นซึ่งรวมทั้งองค์พระศิวะเจ้ามหาเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งไสยวนิกายในศาสนาฮินดูอีกด้วยจารึกหลักหนึ่งพบที่เทวาลัยแห่งสิครีสวนหรือปราสาทเขาพระวิหารในปัจจุบันกล่าวถึงพระนามพระบาทกำมรเต็งกันดวนอันศรีสุริยวรมันเทวะพระมหากษัตริย์ผู้เกรียงไกรและการก่อสร้างศาสนสถานของพระองค์เหนือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์จากคำกราบบังคมทูลของศรีสุกันมากำสเตงนิผู้ครองแคว้นกุรุเกษตรณดงลำดวนแห่งนี้จังหวัดศรีสะเกษและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอนำท่านสู่บรรยากาศแห่งตำนานความเป็นมาของเทวาลัยที่สร้างอุทิศถวายแด่ศรีพฤกษเทศวรอันอาจจะเป็นที่มาของนามศรีสะเกษLadies and gentlemen, we are here amid the fascinating scent of 100,000s of Lamdwan flowers upon a stretch of land on an ancient route, linking the anchor of the vanished Khmer Empire with Pimayapura, a significant city of Korat Plateau. Various tribes, namely Lao, Soi, Yer, and Khmer, share the land of this Sri Nakhon Ramdwan or Sri Saket, earning their living thanks to its fertile soil and from the peaceful way of life, as well as the great faith in supernatural powers. One of them is the god Siva, the great lord of Saiva sect in Hinduism, originate a variety of traditions and cultures. An inscription discovered at the temple of Sikari Suwan, or the present Prasad Khao Pravihan, stated the name of a great king, พระบาทกำมรเต็งกันดวนอันศรีสุริยวรมันเทวะ and his construction of a sanctuary above the sacred pond at this Lamdwan forest. In accordance with the advice of Sri Sukanma Kamsatengi, ruler of Guru Kaset region, Sri Saket province and the tourism authority of Thailand are now leading you to the atmosphere of the legend of the temple dedicated to Sri Phryk Theswan, the name supposed to be the origin of Sri Saket.